ถึงแล้วค่ะอุทยานแห่งชาตินพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีตรงนี้เป็นทะเลแหวกซึ่งวันนี้ไม่ค่อยแหวกเท่าไหร่เพราะว่าน้ำขึ้นสูงพอสมควรอีกอย่างตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่ด้วยดึงเห็นเปล่านู่นนี่ก็นี่คือที่แหวกไปแต่จริงๆแล้วน้ำมันจะลงมามากกว่านี้อ่ะมันจะเห็นทางเดินชัดกว่านี้อันนี้ฝนมันตกอยู่แล้วคือน้ำมันก็ขึ้นพอสมควรนี่คือเขาบอกว่าน้ำลงไปพอสมควรแล้วแต่ว่ามันยังไม่ถึงที่สุดของเขาอ่ะ